อานิจจังฉันต้องตะเกียกตะกายลุกยืนฟื้นทรงเดินไปไม่มีจุดหมายประเนรอนทุกคนทุกท่านไม่มีบ้านนอนไม่มีข้าวแกงอาหารดีๆเสื้อผ้าแพงสิ้นแสงตะวันหลับบนสะพานกลับนี้พ่อแม่เหมือนคนทั่วไปมาคอยพัดวีอบกอดเอาใจแต่ฉันลืมตาก็ต้องเดียวดายโธ่เอ้ยชีวิตเลือกเกิดไม่ได้ฉันไม่เข้าใจทำไงถึงเป็นแบบนี้ฉันร่วงลงดินเพราะฉันไม่มีปีกบินอานิจจังฉันต้องตะเกียกตะกายลุกยืนฟื้นทนเดินไปไม่มีจุดหมายน้องพามิ่งเอ่ยฉันเพิ่งเข้าใจเธอกับฉันไม่ต่างกัน ถ้าเดี๋ยวให้ดีไม่ เรา ต้อง ไม่ มา ต่างกันเธอกับฉันเป็นเพื่อนกัน เราเป็นเพื่อนกันเรื่องเกิดนั้นดินอยู่บนฟ้าว่าฉันเดินอยู่บนดินเคยแล้วฉันได้พบคนคนหนึ่งตัวเขาชักชวนนำพามาถึงบ้านนกขมิ้น สองหูนะ ที่ซึ้งตาซึ้งฉันพบความรักที่ยิ่งใหญ่สุดแสนดีใจที่ยังมีคนมาสนใจกันด้วยความห่วงใยนำฉันเข้ามาพบชีวิตใหม่อยากลองจับใจขอบคุณจริงๆฉันไม่จำเป็นต้องมาเร่ร่อนต่อไปมีบ้านที่นอนให้ฉันมีความอุ่นใจและทุกวัน เพื่อใครบ้าง ก็ได้ลองเรียนศึกษาไม่ต้องมาเป็นคนต่อไปเป็นเพราะพระคุณ แต่ละไม่ถูกหลักเกี่ยวกับในเรื่องที่จะให้ใครใส่ใจ哈。ไม่รู้